สวัสดีค่ะ JP on the go ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายในนอร์เวย์กันแล้ววันนี้เราจะพาไปเที่ยว2เมืองใหญ่ของนอร์เวย์นะคะก็คือเมืองอันดับ1ก็คือออสโลนะส่วนอันดับที่2ก็คือเบอร์เกนนับจากจำนวนประชากรนะคะแล้วก็2เมืองนี้มันมีอารมณ์แตกต่างกันนะเดี๋ยวเราลองไปเทียบกันดูว่า2เมืองนี้เขาต่างกันยังไงแล้วเรามีเวลาเที่ยวแค่เมืองละประมาณครึ่งวันกว่าๆเนี่ยเราจะเที่ยวอะไรได้บ้างนะคะมีอะไรน่าสนใจเป็นไฮไลท์เราบินจากโลโฟเทนนะคะมาลงที่เบอร์เกนทริปเราเนี่ยนอนอยู่ที่โลโฟเทน4คืนใช้ค่าใช้จ่ายนะตั้งแต่ค่าเครื่องบินค่าวีซ่าอะไรทั้งหมดเนี่ยประมาณ 56,000 บาทแล้วเดี๋ยวใครสนใจดูทริปที่โลโฟเทนของเราไปดูได้2คลิปนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะบอกค่าใช้จ่ายทริปเนี้ยต่อไปเรื่อยๆด้วยตอนนี้เรามาถึงเบอร์เกนแอร์พอร์ตในช่วงเย็นๆของวันอาทิตย์ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าเมืองเบอร์เกนด้วยวิธีที่ประหยัดที่สุดนั่นคือการนั่งรถรางไปค่ะออกมาแล้วก็เลี้ยวลงไปตอนแรกเราซื้อตั๋วรถรางนะคะกับตู้ขายตั๋วซึ่งตู้ขายตั๋วเนี่ยมันไม่มีปริ้นออกมานะมันจะพอเราจ่ายด้วยบัตรเครดิตหรือทราเวลการ์ดก็ตามเนี่ยมันจะผูกตั๋วเนี่ยเข้ากับเบอร์บัตรของเราเลยเข้าใจว่าการตรวจตั๋วก็คงจะใช้บัตรเลขบัตรเครดิตเนี่ยในการตรวจซึ่งมันซื้อได้ทีละคนค่ะแล้วเรามีเด็กด้วยเราก็ยังงงว่าเอ๊ะแล้วเราจะซื้อตั๋วให้เด็กยังไงมันจะไปผูกกับบัตรเราอีกไหมอะไรเงี้ยหันซ้ายหันขวาก็ไม่เจอเจ้าหน้าที่หรือว่าใครที่เราจะถามได้นะคะเราก็เลยตัดสินใจใช้การซื้อตั๋วอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือใช้แอปนะคะแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Sky SKYSS ถ้าจำได้เราเคยใช้ซื้อตั๋วในเส้นทางนอร์เวย์ในนัทเชลมาแล้วนะการซื้อตั๋วในแอปนะคะให้เราเลือกเป็นแบบเดินทางในโซนเดียวนั่นคือเราอยู่ในโซน A เป็นเมืองเบอร์เกนทั้งหมดนะคะแล้วก็การซื้อในแอปเนี่ยมีส่วนลดด้วยนะคะดีกว่าเราไปซื้อตู้แยกเดี่ยวๆหลังจากทำการซื้อนะคะเราจะต้องรอเวลาประมาณ2นาทีเพื่อให้ตั๋วมัน activate ใช้การได้นะ activate แล้วค่ะ พอ activate แล้วจะมีเวลาชั่วโมงครึ่งนะคะรถไฟแบบนี้จริงๆเขาเรียกว่า Light Rail นะคะแล้วอันนี้เป็นสาย1เลยวิ่งจากสนามบินนะคะเราจะนั่งจากสถานีเบอร์เกนแอร์พอร์ตเนี่ยแล้วไปลงที่ในเกาะเราเดินจากป้ายรถไฟเนี่ยค่ะไปที่โรงแรมของเรานะที่เราเลือกโรงแรมนี้เพราะว่ามันใกล้กับสถานีเบอร์เกนเซ็นทรัลสเตชันที่เราจะไปเที่ยวนอร์เวย์ในนัทเชลพรุ่งนี้ด้วยแล้วมันก็ใกล้กับสถานที่เที่ยวสำคัญดังๆของเบอร์เกนทั้งหมดเลยit's a bunk bed family room ก็คือเป็น bunk bed แถมราคาของที่พักที่นี่ก็ถูกด้วยนะคะวันนี้เรามาถึงเบอร์เกนค่ำแล้วเราก็เลยเดินไปซื้ออาหารนิดหน่อยที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วเมื่อมาดูเขามีน้ำร้อนมีอุปกรณ์การกินให้เราก็ได้ทำอาหารประจำชาติเราที่ยังเหลืออยู่ค่ะแล้วเราก็มีปาร์ตี้มาม่าอีกแล้วนะคะ มาม่าซองมันไม่ใช่มาม่าธรรมดาค่ะเราได้เอาไปฟิวชั่นกับปลากระป๋องเจ้าดังของนอร์เวย์ด้วยมาแล้วค่ะปลากระป๋องมันไม่มาเป็นตัวของเรานะมันเป็นเนื้อที่ป่นไปละช่วงเช้าวันที่6นะคะก่อนที่ตอนบ่ายเราจะเดินทางเส้นทางนอร์เวย์ในนัทเชลเราก็เที่ยวเบอร์เกนกันก่อนในช่วงเช้าค่ะตอนเช้าเราก็เริ่มพาไปเที่ยวด้วยกันไปคาเฟ่กันก่อนนะคะเป็นคาเฟ่ที่ดูรีวิวใน Google Map แล้วดูคะแนนดีนะมีหลายสาขาเราเลือกพาไปสาขาที่อยู่ติดกับสวนค่ะเป็นร้านดังของเมืองที่มีหลายสาขาอยู่ไม่แน่ใจว่าชื่อร้านเขาจะอ่านว่า God Bread หรือเปล่าหรือว่าจะเป็น God Brot นะคะเราว่าเป็นขนมปังลูกเกดนะคะอันละ51ถ้ากินนี่ก็59ถ้ากินที่ร้านเนี่ยก็จะแพงกว่านะคะเขามีเมนูขนมให้เลือกอยู่ไม่กี่อย่างเองค่ะไม่ถึง10อย่างแล้วว่าถ้าเทียบกับคาเฟ่บ้านเราก็เมนูน้อยกว่าเยอะเลยนะเดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นรถรางไปชมเมืองนะคะอีก700 เมตรคลาสสิกคาเมราฟลอยบาร์เนนจุดขึ้นรถรางขึ้นไป
ด็ก85เนาะมี Family 445โอเคตัวรถรางขาไปขากลับนะคะผู้ใหญ่180น็อกเด็ก85น็อกถ้ามีเป็น Family ก็จะถูกกว่านะคะเราสามารถซื้อตั๋วจากตู้ขายตั๋วก็ได้หรือจากพนักงานก็ได้ค่ะรถรางอันนี้ก็จะใช้เวลาไม่ถึง10นาทีนะคะก็จะขึ้นไปถึงยอดเขาขึ้นมาก็เจอกับแพลตฟอร์มชมวิวเลยนะคะตรงนั้นที่มีน้ำพุคือสวนที่เราไปกินขนมปังอาหารเช้ามาเมื่อเช้าทางขวาจะเป็นท่าเรืออากาศดีมากนะคะวันนี้สำหรับเบอร์เกนแล้ววันที่ฝนไม่ตกนี่คือโชคดีมากเบอร์เกนนั้นเป็นเมืองที่ฝนตกบ่อยที่สุดในยุโรปเลยนะคะเขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย1ปี365วันฝนตกไปแล้ว265วันเพราะฉะนั้นวันที่ฝนไม่ตกควรอย่างยิ่งที่จะขึ้นมาชมวิวเบอร์เกนจากบนนี้นะคะนอกจากจุดชมวิวสวยๆของเบอร์เกนแล้วที่นี่ก็ยังมีพวกคาเฟ่ร้านอาหารสนามเด็กเล่นหรือบางคนก็ใช้เขาเนี้ยเป็นการเดินขึ้นลงเพื่อออกกำลังกายค่ะไม่ทันไรลมฝนและเมฆฝนก็เริ่มจะตั้งเขามาแล้วนะคะ13นาทีก่อนจะมารถรางมีประมาณทุกครึ่งชั่วโมง15นาทีเดี๋ยวลงจากรถรางนะคะเราจะเดินไปย่านบริกเคนกันนะคะระหว่างทางเดินไปบริกเคนเราจะผ่านร้านแมคโดนัลล์ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเพราะว่ามันตั้งอยู่ในตึกที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของเบอร์เกนค่ะแอนทิกมากเลยแมคโดนัลล์ตั้งแต่ปี1710เป็นเดียฮันเซติกคืออะไรอ่ะไอรู้ไหมเขาบอกว่าตรงนี้เขาได้มรดกโลกเป็นยูเนสโก World Heritage นี่ไงฮันซ่าเป็นนอร์เทิร์นเยอรมันเซลมาเซตเทิลดาวนี่เรียกฮันซ่าพ่อค้าชาวนอร์เทิร์นเยอรมันเรียกว่าชาวฮันซ่าก็เป็นผู้ค้าขายมาที่เบอร์เกนเพื่อซื้อสต็อกฟิชนะคะย่านบริกเคนเนี่ยได้รับการยกย่องเป็นยูเนสโก World Heritage Site ตำแหน่งแรกที่แรกของนอร์เวย์เลยนะคะเพราะว่าความสำคัญก็คือเมื่อประมาณปี1,600นะประมาณ400ปีก่อนเนี่ยเขาเป็นย่านสำคัญในแหล่งค้าขายสำคัญในการที่พ่อค้าชาวเยอรมันเนี่ยจะมาซื้อขายสต็อกฟิชที่เราเห็นเยอะๆที่โลโฟเทนน่ะพวกปลาตากแห้งเนี่ยค่ะมานำปลาเหล่านี้ไปขายในที่ต่างๆแล้วก็ชาวฮันเซติกก็นำวัฒนธรรมนำภาษาอะไรเข้ามาด้วยนะคะรูนี้เองที่สวยตรงนี้เองต้องชี้เขามาถ่ายกันตรงนี้สวยค่ะคือมีชักลอกขึ้นไปเป็นที่เก็บของย่านนี้เนี่ยเป็นตึกไม้ที่ทาสีสวยๆนะเราไม่รู้ประวัติศาสตร์เราก็จะเห็นแต่ความน่ารักของมันใช่ไหมคะแต่พอทราบประวัติศาสตร์เราก็ต้องเข้าไปดูซะหน่อยแล้วเราจะฟีลได้ถึงว่าสมัยก่อนมันจะต้องเป็นตลาดปลาที่แบบคึกคักและมีกิจกรรมการค้าขายกันหนาแน่นมากๆแน่เลยและด้วยความคึกคักของการค้าขายของแถบบริกเกนเนี่ยนะคะทำให้เบอร์เกนเคยเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในสแกนดิเนเวียเลยค่ะเดี๋ยวเราไปตลาดปลาฝั่งนู้นกันนะคะเขาบอกถ้าเป็นซัมเมอร์ร้านตรงนี้ก็จะมีแบบตลาดข้างนอกด้วยชื่อเป็นตลาดปลานะคะแต่ว่ารูปทรงตึกเนี่ยโมเดิร์นมากๆชั้น1เขาก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าฟิชมาร์เก็ตส่วนชั้นบนก็จะเป็น Information Center ของนักท่องเที่ยวนะคะ
เดินดูแล้วตลาดปลาที่นี่ก็จะเป็นร้านอาหารซะเป็นส่วนมากค่ะเป็นร้านอาหารทะเลที่เบอร์เกนแห่งนี้ได้รับการยกย่องเป็นเมืองแห่งอาหารด้วยนะ gastronomy นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปทานอาหารที่ไม่ใช่อาหารทะเลเป็นอาหารที่ดังมากของที่นี่เช่นกันเราเดินจากท่าเรือนะคะย้อนกลับมาทางแมคโดนัลล์เดี๋ยวเราจะไปกินฮอทดอกเจ้าดังกันชื่อร้านทรีคอนเนนก็คือ3 เหรียญtwo reindeer and one cheese ชีสของพี่ปุ๊กใช่ไหมโอเคนี่ชีสซอสเซจใส่หอมด้วย เราขอลองครั้งหนึ่งในชีวิตกับฮอทดอกกวางเรนเดียร์ค่ะมันเป็นอะไรวะแจมคล้ายๆแยมเขาเลยคอมเมนต์ซอสให้เรานะคะอันนี่เขาใส่มัสตาร์ดแล้วก็ซอสแดงๆคล้ายแยมแจมลองแบบที่เขาแนะนำเลยเซมทางร้านเขาจะใส่ซอสที่แนะนำให้กินกับไส้กรอกแต่ละชนิดมาให้นะคะเราสามารถขอเขาเปลี่ยนก็ได้นะ Thank you จะลองแล้วนะคะเขาบอกว่าไส้กรอกเรนเดียร์แนะนำให้กินมัสตาร์ดกับมัสตาร์ดและแจมแล้วก็มีหอมเจียวด้วยมันเป็นไงมันเป็นเรนเดียร์ไหมมันก็หวานๆเปรี้ยวๆค่ะเขาใส่มัสตาร์ดกับแยมให้ดับกลิ่นแต่ก็ไม่ได้รู้สึกนะคะไม่ได้รู้สึกว่ากลิ่นเบากว่าแลมจบแล้วนะคะกับการเที่ยวเบอร์เกนครึ่งวันของเราโดยรวมแล้วเราว่าเบอร์เกนเป็นเมืองน่ารักมากนะตึกโบราณของเขาที่เขาพยายามอนุรักษ์ไว้เนี่ยมันมีความสวยงามแล้วก็มีการทาสีอะไรให้สดใสนะคะแล้วก็เขาก็ยังเป็นเมืองที่มีความโมเดิร์นอยู่นะมีรถไฟฟ้าให้เห็นมีสกูตเตอร์ไฟฟ้าอะไรให้เห็นเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อจากเบอร์เกนนะคะไปยังออสโลโดยผ่านเส้นทางที่เรียกว่า Norway in a nutshell ใครยังไม่ได้ดูรีวิวเราไปดูได้นะคะค่าใช้จ่ายที่เราใช้ไปกับการเดินทางประมาณ 8,700 บาทค่ะอันนี้เนี่ยรวมค่าใช้จ่ายในการไปนอนพักค้างคืนที่ฟลอม1คืนด้วยนะคะแล้วก็เป็นค่าเดินทางในเส้นทาง Norway in a nutshell รวมทั้งค่าส่งกระเป๋าจากเบอร์เกนไปออสโลด้วยหลังจากที่เราไปนอนค้างฟลอมมา1คืนนะคะแล้วเราก็เดินทางมาถึงออสโลในช่วงบ่ายแก่ๆของวันที่7ของการเดินทางเราค่ะสิ่งแรกที่เห็นความแตกต่างนะคะก็คือออสโลมีประชากรมากกว่าเบอร์เกนตอนนี้เนี่ยประมาณเท่าตัวเพราะฉะนั้นคนจะคึกคักเยอะแยะกว่าพอสมควรเลยค่ะจากออสโลเซ็นทรัลสเตชันนะคะเราจะเดินไปที่พักของเราพักในโรงแรมเครือเดิมเลยค่ะอันนี้เป็น City Box ออสโลหลังจากพัก City Box ทั้งออสโลและเบอร์เกนเนี่ยเราคิดว่าเชนโรงแรมนี้ดีเลยนะคะเพราะว่าทำเลดีมากแล้วก็ราคาไม่แพงหลังจากเช็คอินด้วยตัวเองแล้วนะคะกระเป๋าเราจะอยู่ในห้องที่เป็นออฟฟิศนะคะโฮสต์ออฟฟิศให้เขาไปเอาในโฮสต์ออฟฟิศนะคะที่ส่งมาจากเบอร์เกนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าห้องกันไปดูห้องกันนะร้านห้องก็คล้ายๆที่เบอร์เกนนะคะมีเตียงบางเบนแล้วก็มีเตียงคู่เช็คอินดูห้องเข้าห้องน้ำอะไรนิดหน่อยแล้วเราก็เตรียมออกเดินทางไปเที่ยวต่อในเมืองออสโลค่ะการเดินทางสาธารณะในออสโลจะใช้แอปที่ชื่อว่า Router ในการจองนะคะ RUTER การเที่ยวในเมืองออสโลก็จะเลือกเป็นโซน1นะคะก็จ่ายเรียบร้อยจ่ายด้วยบัตร U-Trip ก็ได้นะคะจะมีเวลา1ชั่วโมงในการเริ่มใช้บัตรหลังจากซื้อนะอย่าซื้อไว้ล่วงหน้านานเกินนะคะ Running Gen Gate ก็คือตรงข้ามโรงแรมเลยเนาะทางซ้ายมือไปนิดเดียวโรงแรมนี้ทำเลดีนะคะคือใกล้รถไฟใหญ่แล้วก็ป้ายรถแทรมก็ใกล้เราจะนั่งรถแทรมสาย12นะคะซึ่งเขาบอกว่าเป็นสายที่มันผ่านสถานที่สำคัญในเมืองออสโลเยอะเลยคือนั่งรถแทรมสายเนี่ยเที่ยวได้เลยค่ะแล้วเราก็จะมาถึงวิจิแลนด์พาร์คนะคะเป็นสวนที่มีสถาปัตยกรรมเยอะที่สุดที่เป็นของศิลปินคนเดียวเลยนะเขาบอกว่าผลงานศิลปะในนี้มีมากกว่า212ชิ้นใช่นะคะและเป็นของคุณกุสตาฟวิจิแลนด์เพียงคนเดียว
คุณวิเจนแลนด์เนี่ยถือเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของนอร์เวย์เลยนะคะ ที่นอกจากผลงานที่เป็นงานประติมากรรมที่ในสวนนี้และในสวนนี้มีอีกชื่อหนึ่งว่า Frogner Park นะคะแต่ว่าส่วนมากคนก็จะเรียกวิเจนแลนด์พาร์คเพราะว่าเขาเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในเนี้ยแล้วก็มีตั้งสตูดิโอนะคะที่เอาไว้ทำงานศิลปะเนี่ยใกล้ๆกับสวนด้วยใครมีเวลานะคะตอนนี้สตูดิโอเขาเนี่ยเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วสามารถไปเยี่ยมชมวิเจนแลนด์มิวเซียมได้นะคะนอกจากงานประติมากรรมแล้วเนี่ยเขายังเป็นผู้ออกแบบนะคะเหรียญรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพอีกด้วยค่ะส่วนนี้นอกจากเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวที่มาออสโลก็นิยมมาท่องเที่ยวแล้วก็ยังเป็นที่ออกกำลังกายที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนชาวออสโลด้วยค่ะกับสาย 12 เหมือนเดิมค่ะแต่นั่งเลยไป2 ป้ายไปสตอกาตานั่งเลย สถานที่สำคัญอันนึงที่เราจะนั่งผ่านในขากลับจากวิเจนแลนด์พาร์คนะคะก็คือ Nobel Peace Center นะคะเป็นสถานที่ที่เขาจะมอบรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพกันที่นี่ตามความตั้งใจความประสงค์ของคุณอัลเฟรดโนเบลค่ะเขาเป็นเมืองเสือนะเป็นชื่อเล่นของเขารูปปั้นเสือเป็นไทเกอร์ซิตี้ที่มาของชื่อเล่นของเมืองออสโลว่าไทเกอร์ซิตี้เนี่ยเขาบอกว่ามาจากบทกวีของศิลปินชาวนอร์เวย์คนหนึ่งนะคะที่มีแบบพูดถึงเรื่องการต่อสู้ระหว่างม้ากับเสือตั้งแต่ปี 1870 ละแล้วเขาก็เหมือนคล้ายๆเปรียบเทียบออสโลเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นเสือมาตรงนี้นะคะออสโลสตรีทฟู้ดตึกนี้เลยจะเป็นลักษณะฟู้ดเซ็นเตอร์นานาชาติออสโลเนี่ยถือเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมแล้วก็เชื้อชาติมากที่สุดแห่งหนึ่งเลยค่ะเขาบอกว่าประชากรกว่า 25% ของเมืองเนี้ยเป็นคนที่เกิดนอกนอร์เวย์นะคะเราจะเห็นจากวัฒนธรรมอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่ดูจะมีความหลากหลายดีเลยเฝอไก่นะคะนอกจากนั้นก็ยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มีความแพงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะคะอย่างอาหารในฟู้ดคอร์ทนี่นะก็ประมาณจานละประมาณ 600-700 บาทค่ะของตัวเองดูน้อยนะคะเลยต้องซื้ออาหารเสริม Chicken and Fry 89 น็อกเฝอดูน้อยจัดทานอาหารเย็นเสร็จเราก็เดินเล่นนะคะเดินย่อยกลับที่พักแล้วก็มีแวะซื้อช้อปปิ้งของฝากอะไรกันนิดหน่อยที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะและพรุ่งนี้เช้าเป็นวันเดินทางกลับกรุงเทพของเราแล้วค่ะแต่ว่าเรายังมีเวลาเที่ยวออสโลอีกประมาณครึ่งวันนะแล้วมาติดตามดูว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนได้อีกบ้างค่ะเช้านี้นะคะเราเช็คเอาท์ออกจากห้องฝากกระเป๋าไว้ที่ห้องเก็บกระเป๋าของโรงแรมแล้วก็ออกเดินไปเที่ยวสถานที่สำคัญของออสโลอีก 2-3 แห่งนะเดี๋ยวเราพาไปดูกันเขาเรียกตรงนี้ว่าจอไวก้าเหรอคะไม่แน่ใจว่าเสียงมันออกยังไงนะบีจอไวก้าเป็นเขาบอกว่าเป็นท่าเรือจะว่ายน้ำจะพายเรืออะไรก็ได้นะคะยังไม่มีใครว่ายมองไปทางซ้ายก็คือออสโลโอเปร่าเฮาส์นะคะดีไซน์คุ้นๆเนาะมันคล้ายกับเรือล่องฟยอที่เราเห็นบริเวณท่าเรือตรงนี้นะคะมีสถานที่เที่ยวที่น่าสนใจเยอะแยะเลยนะทั้งออสโลโอเปร่าเฮาส์นะพิพิธภัณฑ์มึนส์ที่เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วก็ยังมีห้องสมุดหอสมุดของเมืองออสโลนะคะแล้วก็อย่างนอกจากนี้นะถ้าในหน้าร้อนนะเขาจะยังมาใช้ชีวิตกันมาว่ายน้ำอาบแดดอะไรกันแถวนี้ได้หมดเลยค่ะคือโอเปร่าเฮาส์น่าจะเป็นแสดงโชว์อย่างนี้ค่ะใช่สามารถเดินขึ้นไปได้ใครอยากออกกำลังเชิญเลยค่ะต่อจากโอเปร่าเฮาส์เดี๋ยวเราจะพาเดินไป
ห้องสมุดสาธารณะของเขานะคะอาคารที่ดูโมเดิร์นที่เห็นในจอเนี่ยแหละค่ะใหญ่โตเชียวห้องสมุดนี้เปิดให้คนทุกคนเนี่ยเข้ามาอ่านหนังสือมาพักผ่อนมาใช้ห้องน้ำใช้สื่ออะไรของเขาได้ฟรีหมดเลยนะคะแล้วก็เราก็เลยเดินสำรวจนะเขามีอยู่ประมาณ 5-6 ชั้นแล้วก็แต่ละชั้นก็จะมีหนังสือหมวดต่างๆที่น่าสนใจนอกจากหนังสือแล้วเขาก็จะมีพวกสื่อวิดีทัศน์นะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นหนังสือการ์ตูนเป็นเกมมีห้องเกม PlayStation 5 ให้เล่นด้วยอะไรเงี้ยดูแล้วที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่น่ามาอยู่มาใช้เวลาเพลิดเพลินอยู่ในนี้ได้นานเป็นวันๆเลยล่ะค่ะส่วนนักท่องเที่ยวเวลาน้อยอย่างเราก็เดินดูรอบๆนะคะเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกไปเที่ยวต่อกันเรากำลังเดินไปพิพิธภัณฑ์ของศิลปินชื่อดังชาวนอร์เวย์นะคะเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเห็นผลงานของเขาแน่ๆเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเอ็ดเวิร์ดมุ้งกันค่ะมุ้งมิวเซียมค่าเข้าพิพิธภัณฑ์สำหรับผู้ใหญ่180 โครนส่วนเด็กฟรีนะคะเอ็ดเวิร์ดมุ้งเนี่ยเขาเป็นศิลปินแนว expressionism นะคะโดยส่วนมากเนี่ยภาพวาดของเขาเนี่ยมันจะแสดงถึงความทุกข์ยากความขัดสนความคับแค้นใจหรือบาดแผลในจิตใจของเขานะโดยที่ผลงานแนวดาร์กแบบนี้ทำให้เขาโด่งดังนะโดยภาพที่ดังที่สุดของเขาทุกคนน่าจะเคยเห็นผ่านตาเรียกว่า The Scream นะคะภาพ The Scream ที่จัดแสดงที่นี่นะคะจะมีอยู่3ภาพจาก4ภาพนะใน3ภาพนี้เขาจะผลัดกันมาตามเวลานะคะจะโชว์ทีละภาพนี้ที่เราได้เห็นเขาบอกว่าเป็นภาพพิมพ์หินนะคะเป็นหมึกดำบนกระดาษสีครีมมาที่ชั้น12นะคะจะเป็นจุดที่เราสามารถชมวิวเมืองออสโลได้จากมุมสูงที่ชั้น12ของพิพิธภัณฑ์นะคะเราขึ้นลิฟต์มาได้เลยก็จะเป็นกระจกบานใหญ่ให้เราชมวิวออสโลได้นะคะเดี๋ยวเราจะเที่ยวไล่ลงไปเรื่อยๆอีกทีหนึ่งนอกจากผลงานของมุ้งแล้วนะคะที่นี่ก็จะมีผลงานศิลปินท่านอื่นๆเนี่ยผัดเวียนกันมาแสดงอยู่ด้วยนี่น้องขาวกับน้องดำเป็นรีเฟล็กหน้าต่างตรงนี้ได้เห็นวิวเมืองออสโลที่เป็นตึกสวยๆเราก็เลยขอแอบมาดูวิวแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปชมผลงานศิลปะกันต่อผลงานของเอ็ดเวิร์ดมุ้งเนี่ยหลักๆก็คือเป็นเพนติ้งเป็นภาพวาดใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วตะกี้เราเห็นแล้วนะ The Scream มีผลงานที่เป็นภาพพิมพ์หินด้วยจริงๆก็คือเขายังทำผลงานที่ลักษณะเป็นภาพพิมพ์ไม้ภาพพิมพ์หินอะไรเงี้ยออกมาอีกเยอะพอสมควรห้องนี้ก็เป็นห้องจัดแสดงนะคะผลงานที่เป็นภาพพิมพ์ไล่ลงมาต่อแล้วเข้ามาสู่ห้องที่เรียกว่าเป็นมุ้งสกิกเกอร์นะคะห้องนี้เป็นบอกเล่าประวัติชีวิตของมุ้งนะถึงแม้ชีวิตของเขาเนี่ยเขาจะเล่าแล้วว่ามันขมขื่นมีการสูญเสียคนที่เป็นที่รักไปมากมายเคยที่จะต้องไปรักษาโรคที่เกี่ยวกับสุขภาวะทางจิตนะคะแต่ว่าเขาก็ยังสร้างสรรค์ผลงานมาได้เขาบอกว่าความกลัวความป่วยไข้ความวิตกกังวลอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เขาสามารถสร้างสรรค์ผลงานของเขาออกมาค่ะเขาเรียกตัวเองว่าคนบ้าเลยด้วยนะตอนวาดผลงาน The Scream เนี่ยเขาจะมีเขียนลายมือเขาเองไว้ที่มุมภาพวาดค่ะว่าสามารถวาดได้โดยคนบ้าเท่านั้นเราออกมาหาอาหารกลางวันก่อนที่เราจะออกเดินทางไปที่สนามบินนะคะปรากฏว่าร้านอาหารที่เราเล็งไว้นะทั้งร้านอาหารไทยร้านอาหารญี่ปุ่นปิดกันหมดเลยนะคะเราก็เลยตัดสินใจเดินไปหาอาหารที่ใน Central Station ของออสโลเลยละกันสุดท้ายก็หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะ7-Eleven ที่ออสโลนี่เราเห็นร้าน 7-Eleven หลายร้านเลยนะคะแล้วพอได้มาสำรวจอาหารเขาดูแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเมืองไทยเลยค่ะเราสามารถหาอาหารง่ายๆแล้วก็รสชาติดีราคาไม่แพงได้ที่นี่ปรากฏว่าเบอร์เกอร์นี่มีไส้ด้วยนะคะแบบว่ามีชีสมีเนื้อใช่ไหมแล้วก็มีพวกผักดองแตงกวาดองมีพริกนิดหน่อยอร่อยเลย
เขาเรียกว่า 7-Eleven Burger แล้วเราจะตัดสินใจใช้ Fly to Get Airport Express นะคะ จะเป็นรถไฟที่ไปสนามบินโดยตรงเราคิดว่าน่าจะมีที่กว้างขวางในการวางกระเป๋ามากกว่ากับมันจะเร็วกว่ารถไฟธรรมดาอยู่ประมาณสัก 2-3 นาที ตัว Airport Express นี่เด็กจะฟรีนะคะ ค่ารถไฟของผู้ใหญ่เนี่ยถ้าเทียบกับรถไฟธรรมดาอาจจะแพงกว่าเท่าตัวนะคะ แต่ว่าเด็กที่นั่งจะฟรีค่ะ ซื้อแล้วสามารถอยู่ได้หลายวันอยู่นะคะ อันนี้วาลิดจนถึงวันที่ 16 เดือน 7 24 รถไฟแบบ Express Train เนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก 20 กว่านาทีค่ะ ก็จะถึงสนามบินเลย วิ่งตรงแบบไม่แวะจอดเลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นรถไฟธรรมดาก็จะช้ากว่านี้ไม่เยอะนะคะ แต่เรากลัวว่าจะไม่มีที่วางกระเป๋าหรือเปล่าถ้าเป็นรถไฟธรรมดา เพราะว่าอย่างตอนที่เรานั่งมาออสโลก็คนค่อนข้างเยอะที่นั่งอะไรก็เต็มอยู่ จะมีที่วางกระเป๋าเยอะกว่ารถไฟธรรมดาหน่อย แต่ถามเราว่ามันก็ยังไม่ได้เยอะมากนะคะถ้าใช้ราคาเป็นตัว คัดคนออก ให้คนไม่เยอะจนเกินไป แพงกว่ารถไฟธรรมดาประมาณเท่ากว่า จบลงไปแล้วนะคะกับทริปนอร์เวย์ของเรา 8 คืน 9 วันนะ เราได้ไปเที่ยวโลโฟเทนนะคะ ได้เที่ยวเส้นทางนอร์เวย์ในนัทเชลแล้วก็ได้เที่ยวเบอร์เกนกับออสโลถึงแม้เวลาที่เบอร์เกนกับออสโลจะยังไม่เยอะมากนะ ทริปนี้เราก็ลางานได้น้อยหน่อยนะคะ เราก็ยังประทับใจนะกับประเทศนอร์เวย์ที่เขาว่าเป็นประเทศที่คุณภาพชีวิตดีๆคนมีความสุขอะไรเงี้ยระหว่างมาเที่ยวแน่นอนเราก็มีความสุขนะคะไม่เจอมิจฉาชีพได้เจอวิวสวยๆแล้วก็ผู้คนเขาก็พร้อมจะช่วยเหลือและเป็นมิตรอยู่สรุปค่าใช้จ่ายถึงแม้ว่ากลัวว่าจะสูงมากแต่สรุปออกมาได้เท่านี้เราว่าก็โอเคเลยสำหรับยุโรป9 วันนะคะลองตามมาเที่ยวกันได้นะกับนอร์เวย์วันนี้ก็เดินทางมาถึงตอนท้ายของทริปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนจบเลยนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้กด subscribe ถ้าชอบคลิปเรารบกวนกด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ